10เรื่องจริงเกี่ยวกับแมวใจฟูแมวที่ทำให้เพื่อนผมกลายเป็นทาสแมวข้อ1หนูกินกุ้งเก่งมากหนูกินตั้งแต่เด็กยันโตเลยข้อ2หนูกินกุ้งจนตังหมดไม่มีตังไปตัดขนเลยขนหนูเลยฟูแบบนี้ข้อ3ใจฟูเป็นแมวที่สนใจทุกอย่างสนใจยันเคราตินนมแพะที่พี่บีมใช้ข้อ4ใจฟูมีน้องสาวด้วยนะชื่อกุ้งน้องน่ารักมากก็สีส้มเหมือนกุ้งเลย5ใจฟูชอบกินน้องตัวเองเพราะคิดว่าน้องตัวเองเป็นกุ้งแต่เดี๋ยวใจฟูนั่นน้องนะไม่ใช่กุ้งหนูกลัวพี่ใจฟูพี่ใจฟูจะกินหนูข้อ6หนูขี้อ้อนมากหนูชอบอ้อนทุกคนเลยที่มาอยู่กับหนูข้อ7นอกจากใจฟูจะเป็นแมวขี้อ้อนแล้วใจฟูยังเป็นแมวที่เรื่องมากสุดๆดูชอบให้อุ้มพออุ้มใจฟูก็ดิ้นทีหลังไม่ต้องมาอ้อนเลยนะใจฟู8ใจฟูมีปุ่มกดหลับเป็นของตัวเองด้วยนะแค่กดค้างใจฟูค้างไว้3วิหนูก็จะหลับเลยงานหนูไม่เคยทำหนูจะหลับอย่างเดียวข้อ9ใจฟูเป็นแมวที่ชอบตามสุดๆไปไหนก็ตามทุกที่ดูขนาดพี่เล่นเกมอยู่ยังมาปวดเลยทุกคนข้อสุดท้ายแล้วก็10แมวบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างเดี๋ยวพี่ไปหากุ้งให้ใจฟูกินก่อนนะทุกคน